เจ้าจงจำเอาไว้ให้ดีว่าชะตาชีวิตของเจ้านั้นมันเป็นชะตาที่แปลกและก็มีเทพยดาคอยอุ้มชูแต่ว่าเทพยดาตนนั้นเป็นเทพกึ่งอสูรเพราะฉะนั้นก็ห้ามของเจ้าก็คือห้ามเสพสังวาสกับใครๆในวันเดือนเต็มดวงเด็ดขาดนะจงจำไว้และก็ห้ามผิดลูกผิดเมียผู้อื่นไม่อย่างนั้นชะตาชีวิตของเจ้าจะถึงคราเคราะห์หนักเสียงหลวงตาบุญที่ได้อบรมบอกต่อกนกศิษย์ก้นกุดของท่านที่ได้ก้มกราบลาเพื่อเดินทางเข้าสู่เมืองใหญ่เพื่อที่จะหางานทำเพื่อส่งเงินมาจุนเจือแม่ผู้แก่ชราผู้ที่อาศัยอยู่เพียงลำพังในกระท่อมเก่าๆท้ายวัดแห่งหมู่บ้านปางพึ่งนั้นเสียงนั้นยังคงดังก้องอยู่ในมโนสำนึกของกนกอยู่เสมอในยามที่เขามีเวลาว่างอยู่เพียงลำพังมันเป็นเสียงที่เหมือนจะตอกย้ำว่าให้เขาสังวรในการใช้ชีวิตนั่นเองผ่านมาแล้วปีเต็มๆที่กนกเข้ามาใช้ชีวิตในเมืองใหญ่เช่นเชียงใหม่แห่งนี้เขาเริ่มงานโดยเป็นเด็กรับรถคอยดูแลรถที่เข้ามาจอดในบริเวณผับดังที่มีชื่อว่าผับอโนดาตอันเรื่องชื่ออันมีเสียชัยหรือว่าพ่อเลี้ยงชัยเป็นเจ้าของซึ่งนอกจากจะเป็นเจ้าของผับแล้วพ่อเลี้ยงชัยก็ยังมีธุรกิจอีกหลากหลายแม้แต่เรื่องการประกวดนางงามเขาก็เป็นหุ้นส่วนใหญ่ในบริษัทที่จะหาเด็กมาประกวดเรียกว่าเอามันทุกอย่างที่ได้เงินซึ่งถ้ามันเป็นงานสัมมาชีพเป็นอาชีพที่สุจริตก็คงจะไม่เป็นไรแต่เรื่องของเรื่องก็คือว่าพ่อเลี้ยงชัยเล่นให้คนไปบีบบังคับควานหาเด็กๆมาใช่แล้วเมื่อประกวดซึ่งพอได้ตำแหน่งอะไรก็ตามเด็กคนนั้นก็ย่อมที่จะมีราคาขึ้นมาทันทีและแล้วพ่อเลี้ยงก็จะประมูลใช่แล้วประมูลเด็กสาวๆสวยๆซึ่งสาวๆเหล่านั้นก็จะส่งให้กับผู้มีเงินหนาต่อไปเป็นเงินมหาศาลซึ่งแน่นอนว่าเด็กสาวเหล่านั้นมีทั้งยินยอมและก็ไม่ยินยอมและว่าหากใครไม่โอนอ่อนผ่อนตามแล้วล่ะก็ชีวิตของเธอก็เป็นอันดิ่งเหวไม่ไปอยู่ตามแหล่งค้ากามก็อาจจะไปเฝ้ารากมะม่วงก็เป็นได้นับว่าเป็นความโหดเหี้ยมเหลือประมาณของพ่อเลี้ยงชัยที่น่าชักก็เป็นเจ้าของมูลนิธิเพื่อสังคมช่วยเหลือเด็กสาวไร้บ้านและกนกเองก็ดันมาทำงานในผับของพ่อเลี้ยงยังไม่รู้เหนือรู้ใต้แต่วันหนึ่งวันที่เปลี่ยนชีวิตของกนกก็มาถึงกนกจำวันนั้นได้ดีมันเป็นช่วง4 ทุ่มรถราได้เข้ามาจอดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในบริเวณผับ BM สีขาวอาช้างคันหนึ่งได้แล่นปราดเข้ามาจอดอย่างร้อนรนเหมือนกับไฟหลุดก้นหรือไม่ก็คงจะกลึมๆมาจากที่อื่นบ้างแล้วประตูรถเปิดผางออกมาและคนที่ก้าวลงมาไม่ใช่ใครที่ไหนพ่อเลี้ยงชัยเจ้าของผับนั่นเองสวัสดีครับพ่อเลี้ยงกนกตรงเข้าไปหาและโค้งให้พ่อเลี้ยงที่ก้าวลงจากรถเพียงลำพังโดยไม่มีคนขับรถให้หรือโดยไม่มีมือปืนคอยคุ้มกันสวัสดีมาอยู่ใหม่หรือพ่อหนุ่มครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่ครับท่านดีแล้วตั้งใจทำงานให้ดีนะฉันชอบคนขยันชื่ออะไรล่ะเรานะผมชื่อกนกครับเอาล่ะกนกฉันเข้าไปในผับก่อนนะช่วยดูแลรถให้ดีๆว่าแล้วพ่อเลี้ยงชัยก็ตรงเข้าไปในผับอย่างคุ้นเคยพ่อเลี้ยงแปลกใจเหมือนกันที่หยุดคุยกับกนกอยู่หลายคำรู้สึกว่าถูกชะตากับเขาปกติคนอย่างพ่อเลี้ยงชัยจะไม่ลดตัวลงมาคุยกับเด็กระดับร่างแบบยืดยาวแบบนี้มากนักพ่อเลี้ยงสลัดความคิดออกไปเมื่อผลักประตูกระจกของผับเข้าไปเสียงดนตรีบรรเลงแผ่วๆก็แววเข้ากระทบโสตประสาทโดยว่ายังเป็นช่วงหัวค่ำนักย่ำราตรียังไม่ได้แวะมาช่วงนี้จึงเป็นช่วงเตรียมตัวของเหล่านักดนตรีและก็นักร้องสาวๆที่บางคนก็เข้ามาในผับไล่เลี่ยกันกับพ่อเลี้ยงนั่นแหละเราทีมงานและนักร้องต่างก็กรูกันมาทักทายพ่อเลี้ยงซึ่งเป็นจอมอิทธิพลกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
ทั้งที่หลายคนก็แกล้งทำไปอย่างนั้นแหละทำยังไงได้ในเมื่อมาทำงานกับเขาก็ต้องมีการทักทายเสแสร้งกันบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาในโลกเส็งเคร่งใบนี้กำจรผู้จัดการผับวัย40เอ่ยขึ้นหลังจากยกมือไหว้พ่อเลี้ยงมาได้จังหวะพอดีเลยครับเมื่อกี้ก่อนหน้าสัก20นาทีมีเด็กมาสมัครงานเป็นเด็กเสิร์ฟคนหนึ่งครับพ่อเลี้ยงเด็กผู้หญิงหน้าตาดีมากครับยังสาวอยู่ครับราว17-18 ปีถ้าพ่อเลี้ยงอยากเจอผมจะไปพามาครับกำจรว่าก็ได้กำจรไปพามาให้ผมดูหน่อยนะพอดีท่านรัฐมนตรีนะท่านถามหาเด็กสาวๆอยู่พอดีเดือนหน้าท่านจะขึ้นมาตรวจงานเอาเตกีล่ามาให้ผมสักแก้วนะเอามาสักช็อตแล้วก็อย่าลืมเกลือกับมะนาวด้วยล่ะครับท่านคำจรว่าอย่างนอบน้อมและเด็กสาวร่างสมส่วนผิวขาวที่มายืนอยู่ตรงหน้าพ่อเลี้ยงในตอนนี้ก็ได้สร้างความพออกพอใจให้กับพ่อเลี้ยงเป็นอย่างยิ่งหน้าตาขมุกขมอมที่ถ้าเอาไปแต่งองค์ทรงเครื่องซะหน่อยก็จะกลายเป็นช้างเผือกที่ออกมาจากไพรดีๆนี่เองพ่อเลี้ยงชัยไม่รีรอที่จะควักเงินออกมา2 ปึกยื่นให้กำจรปึกหนึ่งและก็ให้เด็กสาวปึกหนึ่งยอดเยี่ยมมากกำจรคุณเอาตังค์นี่ไปกินขนมนะส่วนนี่ฉันให้หนูไว้ใช้จะซื้อเสื้อผ้าหรือว่าอะไรก็ตามใจหนูนะกำจรรับเธอเข้าทำงานเลยนะให้เป็นโฮสเตสเลยแล้วก็อธิบายน้องเขาด้วยว่าอีก15 วันฉันจะส่งกับประกวดเทพีจังหวัดนะเทศกาลพอดีเลยช่วงนี้ครับพ่อเลี้ยงเอานี่ราตรีรีบกราบขอบคุณพ่อเลี้ยงซะสิค่ะท่านกราบขอบพระคุณมากค่ะพ่อเลี้ยงรับไหว้อย่างผู้ใหญ่ใจดีก่อนจะก้าวออกจากผับอย่างรีบร้อนตายจริงผมลืมไปว่ามีนัดต้องไปหาท่านอัยการผมไปก่อนนะกำจรไปก่อนนะหนูและอีก15 วันเจอกันนะเราจบพ่อเลี้ยงชัยฉายาจอมมายาก็สะบัดก้นเดินออกจากผับอย่างค่อนข้างร้อนรนมุ่งตรงไปยังลานจอดรถเป็นเวลายามค่ำถนนภายนอกรถราค่อนข้างบางตาและกนกที่ยืนสแตนบายอยู่ที่ลานจอดรถก็โค้งให้พ่อเลี้ยงพรางวิ่งมาคอยดูท้ายรถเพื่อให้พ่อเลี้ยงได้ถอยได้สะดวกพ่อเลี้ยงถอยรถออกมาและเปิดกระจกส่งแบงค์100ให้กนกพรางพูดขอบใจนะกนกฉันไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่พ่อเลี้ยงบอกอย่างกันเองและทำท่าจะพารถออกนอกลานและฉับพลันนั่นเองบุรุษนิรนามผู้หนึ่งในชุดอำพรางด้วยหมวกกันน็อกก็โผล่มาจากมุมรั้วติดกับถนนและก็ให้ตายเถอะในมือของมันมีมัจจุราชกระบอกดำมาเมื่อและแล้วเสียงระเบิดของกระสุนก็ดังขึ้นถี่ยิบมุ่งตรงไปยังรถเก๋งของพ่อเลี้ยงชัยที่เขาเองก็มองเห็นเหตุการณ์อย่างถนัดถนีแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ทันซะแล้วเสียงระเบิดกระสุนดังสนั่นหวั่นไหวและแทบจะเป็นเวลาเดียวกันนั่นกนกชายหนุ่มผู้จากลาหลวงตามาก็พุ่งตัวอย่างบ้าดีเดือดเข้าไปหามือปืนที่กำลังกราดยิงพ่อเลี้ยงมันหันกลับมาเห็นพอดีแล้วก็เบนเป้าหมายมายังกนกกล่าวว่าจะยิงให้ขาด2 ท่อนพร้อมกันนั้นเดี๋ยวก็รัวไกปืนทันทีปังเสียงแผดดังเป็นชุดกระสุนพุ่งตรงมายังกนกที่กระโจนถึงตัวแล้วเขาสะดุ้งเฮือกอย่างเจ็บปวดและจุกเสียดแต่ว่ายังปล่อยกำปั้นไม่มีรู้ไปยังไอ้บ้านนั่นอย่างบ้าดีเดือดทั้งบัดทั้งเข่าประเคนเข้าไปจนมือปืนผู้มากับยามวิกาลไม่มีเวลาที่จะเหนี่ยวไกมันชักมีดข้างเหวออกมาจ้วงแทงกนกทันทีแต่อะไรนั่นโคมมีดที่ปักเข้าไปตรงหน้าอกเหมือนกับแทงเข้ากับก้อนหินหรืออะไรสักอย่างที่แข็งโป๊กจากมือปืนหน้าตอดสีเตรียมเพ่นมันก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่อะไรหนักๆก็ฟาดตูมเข้าที่ท้ายทอยของมันฟาดมาทางด้านหลังเสียงมันร้องแล้วก็ฟุบลงทันทีเป็นกำจรนั่นเองที่วิ่งออกมาจากในผับพร้อมด้วยลูกสมุนเขาฟาดมันโดยไม้หน้า3ทางด้านหลังและทุกอย่างก็จบลงกำจรรีบวิ่งไปที่รถของพ่อเลี้ยงที่โดนรัวถล่มในครั้งแรกแต่เขาก็ต้องประหลาดใจมีแต่รอยกระสุนจางๆที่กระจกรถแต่ลูกปืนไม่ได้ทะลุเข้าไปในรถเลยแม้แต่นัดเดียวโอ้
นี่รถพ่อเลี้ยงเป็นรถกันกระสุนหรือนี่ทั้งกำจรและกนกและคนอื่นๆคิดในขณะที่พ่อเลี้ยงก็ค่อยเปิดประตูรถและก้าวออกมา และก็ตรงมาที่กนกอย่างชอบอกชอบใจยอดเยี่ยมจริงๆกนกฉันเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแล้วเธอใจถึงจริงๆและก็มีจิตใจที่พร้อมจะถวายชีวิตให้ฉันผู้เป็นนายเอาละตั้งแต่วินาทีนี้เธอเป็นคนติดตามฉันโดยไม่ต้องเป็นเด็กรับรถมาแล้วล่ะวิเศษจริงๆเธอหนังเหนียวอยู่ยงคงกระพันฉันเห็นเต็มลูกตาโดนลูกปืนเข้าไปชุดใหญ่ๆก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรโดนแทงก็ไม่เข้าพ่อเลี้ยงพูดและกำจรก็เสริมว่าใช่แล้วครับพ่อเลี้ยงผมเห็นตอนกนกโดนแทงเขาไม่เป็นอะไรเลยไม่น่าเชื่อเลยเอ็งมีดีอะไรวะกนกกำจรถามแต่กนกเพียงแต่ยิ้มไม่พูดอะไรและในกลุ่มคนที่มุงดูเหตุการณ์อยู่นั่นก็มีราตรีเด็กสาวที่ได้แอบมองมายังกนกอย่างชื่นชมมือปืนถูกจับกลุ่มและตอนนี้มันอยู่ที่โรงพักมันโดนเค้นสอบอย่างหนักแต่ยังไม่สารภาพว่าใครบงการให้มาฆ่าพ่อเลี้ยงจริงๆแล้วพ่อเลี้ยงอาจจะเก็บมันเองแต่ว่ามีคนเห็นเหตุการณ์เยอะก็เลยจำเป็นต้องส่งให้ตำรวจเห็นมาไหนได้นะท่านรองว่าใครส่งมันมาเขาพูดกับรองผู้กำกับแน่นอนพ่อเลี้ยงไม่ต้องห่วงทางเราจะทำทุกทางให้มันสารภาพรองผู้กำกับบอกพ่อเลี้ยงอย่างคุ้นเคยและนั่นก็คือจุดเปลี่ยนแปลงในชีวิตของกนกที่จากวันนั้นจนถึงวันนี้ร่วม3 เดือนแล้วที่เขารับหน้าที่เป็นสารถีให้กับพ่อเลี้ยงแล้วก็เป็นมือขวาไปโดยปริยายส่วนราตรีนั้นได้ผ่านการประกวดนางงามและก็ได้ตำแหน่งรองอันดับ1และพ่อเลี้ยงก็นำไปบำเรอให้กับรัฐมนตรีเมื่อเดือนก่อนเขารับทรัพย์มาก้อนโตแต่ราตรีก็มีชีวิตที่ดีกว่าเดิมโดยการเป็นเด็กของท่านซึ่งท่านรัฐมนตรีก็ซื้อคอนโดให้อยู่และก็ไม่ต้องทำงานทำการอะไรคอยรอต้อนรับบำเรอกามเวลาท่านมาหาที่เชียงใหม่ซึ่งนานๆถึงจะมาและนั่นมันก็ทำให้เด็กสาวที่เพิ่งได้ลิ้มรสความเสน่หาจากผู้ชายก็เกิดความเหงาและก็ว้าเหววันนี้ราตรีตัดสินใจโทรหากนกพี่กนกพี่ว่างไหมถ้าว่างช่วยแวะมาหาหนูหน่อยหนูมีธุระจะคุยด้วยเธอพูดแค่นั้นแล้วก็วางหูเล่นเอากนกถึงกับงงเขางงเหมือนไก่โดนขอนอะไรของเขานี่พูดจบก็วางหูไม่ถามรอสักคำว่าเราสะดวกไหมก็รำพึงเลือกดูเวลามันเป็นช่วงใกล้ค่ำและพ่อเลี้ยงก็ไม่อยู่พ่อเลี้ยงเดินทางไปกรุงเทพเพื่อทำธุระกับภรรยาคนที่2ที่ไปเปิดร้านขายยาอยู่ที่นั่นในห้างใหญ่ดังนั้นกนกจึงไม่ต้องตามไปกนกตัดสินใจวิ่งรถไปหาราตรีด้วยความเกรงใจและในที่สุดไก่อ่อนสอนขันอย่างเขาก็หลงเหลี่ยมเธอจนได้เขาได้เสียกับเธอโดยลืมคำเตือนคำสอนของหลวงตาบุญไปถนัดอย่าปิดเมียใครอย่าเสพสังวาสในคืนจันทร์เต็มดวงคำเหล่านี้ได้เลือนหายไปกับสายลมซะแล้วโอ้กนกกลับต้องมาเสียผู้เสียคนเพราะความโง่เขลาแท้ๆคืนหนึ่งกนกนอนหลับแล้วก็ฝันเห็นหลวงตาท่านได้มาหาในความฝันแล้วก็เอ่ยว่ากนกเอ้ยเองน่าได้ทำผิดอย่างมหันต์ซะแล้ววิธีที่จะแก้ไขได้ทางเดียวเองต้องผ่าดวงเองต้องเดินทางมาหาข้าเพื่อผ่าดวงชะตาสมัยมาให้ไวที่สุดนะลูกเอ้ยเขาฝันแค่นั้นก็ต้องสะดุ้งตื่นเหงื่อแตกพรักๆความฝันที่เหมือนความจริงจนนอนต่อไปไม่ได้เหลือไปมองข้างๆราตรียังนอนหลับตาปริมอย่างคนที่มีความสุขในห้องบนคอนโดของเธอเองโดยมีเขาซึ่งมีสถานะเป็นชายชู้นอนอยู่ใกล้ๆอย่างไม่รู้ตัวว่าเป็นคนเนรคุณให้กับลูกพี่ตัวเองที่พยายามปั่นเขาขึ้นมาสายๆของวันนั้นกนกก้าวเท้าออกจากลิฟต์
และก็โดนประกบทันทีโดยชายหนุ่มร่างกายกำยำ3 คนกนกไม่รู้ตัวเลยว่าเรื่องราวของเขากับราตรีแต่รู้ไปถึงหูกำจรที่มีหูตากว้างขวางในเมืองและเมื่อเขารายงานไปยังพ่อเลี้ยงชัยก็สั่งการทันทีจัดการให้เรียบร้อยอย่าให้รู้ถึงหูท่านรัฐมนตรีไม่อย่างนั้นมันจะพาฉันซวยไปด้วยเพราะมันเป็นมือขวาของฉันเมื่อคำบัญชาเป็นอย่างนั้นตอนนี้ดวงชะตาของเขาก็เท่ากับว่าตกลงเลข0ซะแล้วและกว่ากนกจะรู้ตัวเขาก็โดนหิ้วปีกทั้ง2 ข้างหิ้วไปขึ้นรถที่จอดรออยู่ด้านนอกกนกโดนทุบสะน่วมแล้วก็โดนกระหน่ำแทงไม่ยั้งของดีที่คุ้มกายของเขาได้เสื่อมลงไปเพราะประพฤติผิดอย่างร้ายแรงเขาเดินทางไปไม่ถึงวัดของหลวงตาที่รอเขาอยู่รอเพื่อที่จะผ่าดวงให้เขาโอ้อนิจจาวาสนาของเขามีไม่ถึงที่จะผ่าดวงหรือนี่คือลิขิตแห่งกรรมจบบริบูรณ์